ก็กะว่ามัน หา จะสม ยากเด้อภาพเลย ครับพี่เฟอร์นิเจอร์ที่ผมถามพี่เมื่อกี้คือ ลูกกระตุ้ยแหละหน้ามันใหญ่ ตายยกล้อนี่ โอ้ถ้าใครมีครอบครัวใหญ่พี่น้องมาพักที่นี่ ตายยกล้อเด้อถึงภาพนิ่งภาพนิ่งเด้อ ท้องคือไข่เทวะ บ่แม่นไก่ ขนยาวซื่อ คนเขาหลาย ผมเข้าไปดูมาแล้วโอ้โหสวยมาก ตายยกล้อนี่ที่ร้ายตายยกล้อนี่ แล้วหลังนี้ก็ใช่ด้วยอย่างที่เรา เออ ๆอินหลายเนาะเบิ่งคืออินแฮงตอนนี้ อินหลายตอนนี้ โอ้อันนี้ เคิ่มอีก มีเคิ่มอีก กับแก่กับแก่ อาสินอนแล้วกำลังนอนค้างตานี่ เนี่ยครับพี่โอ้ออกมานี่เห็นวิวนี่เกือบ อ้าวเขียวยาวๆ